มาแล้วค่ะอัปเดตล่าสุดนะคะเครดิตจากแม่ชมค่ะมาอัปเดตนะคะทุกคนค่ะขณะนี้คุณดาราสาวและครอบครัวอยู่ญี่ปุ่นนะคะหลังจากที่มีภาพหลุดคุณดาราสาวแอบบินค่ะล่าสุดนะคะอยู่ญี่ปุ่นพาครอบครัวไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นอยู่นะคะ